หมุนเวียนเสาของเองนะเว้ยโอเคขึ้นผ้าจับจากรูเดียสยิงไม่โดนครับผมและยิงโดนก็ไม่ตายในดอกเดียวด้วยรูเดียส9 ดาวแม็กนะแจ็คนี่ไฮเปอร์แม็กเองนะเอาเด็กสวัสดีครับมาพบผมแมคโครชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8 ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับเมื่อตัวเกมทำการเซอร์ไพรส์ผู้เล่นด้วยการเอาคู่เทพมหาศึกโคจรเทพรอบที่2กลับมาขายอย่างท่านชากะและแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองเนาะและยังไม่พอครับมีการโปรดพรสวรรค์ให้พวกมันเก่งกาจมากขึ้นทันสมัยในยุคปัจจุบันนั่นเองครับท่านชากะเรารีวิวไปแล้วเนาะเหลือแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองครับวันนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับสายของวัยธาตุไฟตัวนี้เองเนาะพลังโจมตีรวมครับให้มาอยู่ที่1.5 ล้านเท่านั้นเนาะเมื่อเทียบกับสายของวัยยุคใหม่นี้บอกได้เลยว่ายังค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ปาเข้าไปถึง2 ล้านปลายแล้วนั่นเองคือบวกไปอีก1 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พลังชีวิตนี่6 ล้าน 7ครับถือว่าธรรมดาทั่วๆไปมากเลยเนาะความเร็วในการโจมตี169ถือว่าเร็วอยู่ครับแต่ว่าติดที่แอนิเมชันนานไปหน่อยนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่92ครับถือว่าไม่ได้เร็วมากมายกลางๆนั่นเองระยะยืน280จุดครับเป็นสายของวัยยืนกลุ่มข้างหน้าก็ตามปกติโดยทั่วๆไปนั่นเองนะครับแล้วก็อัตราใช้สกิลก็2สกิลเท่ากัน 30% เลยโดยคูลดาวน์สกิลที่1อยู่ที่7วิและคูลดาวน์สกิลที่2อยู่ที่8วิเนาะสกิลที่1เป็นดาเมจครับกว้างอยู่ที่380จุดไม่มีการข้ามกลุ่มหลังแต่อย่างใดส่วนสกิลที่2ครับเป็นสกิลบัฟกว้างอยู่ที่400จุดนั่นเองเนาะลบสกิลติดตัวอยู่แล้ว 30% ตามปกติของสายของวัยแม่นยำสกิลติดตัวอยู่แล้ว 20% สำหรับร่างไฮเปอร์และต้านสกิลไม่ให้มาเลยครับคูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กและราธาเรนเจอร์จาก 1,000 กลางๆลดลงมาไม่ถึง 1,930 เท่านั้นนั่นเองนะครับและไหนมาดูสกิลดาเมจที่1กันหน่อยดีกว่าครับฝนกรุงลอนดอนโนตทำดาเมจตู้มหนึ่ง28 เท่าครับบวกกับดาเมจพิษอีก5 เท่าเป็นระยะเวลากว่า5 วินาทีเนาะพร้อมกับขัดฮิวเลือดฝั่งศัตรูไม่ให้สามารถบัฟฮิวเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนั่นเองครับและยังไม่พอทะลุอมตะด้วยครับและตัวเกมได้มีการปรับไปครั้งที่แล้วนะของตอนมันออกมาใหม่ๆนั่นก็คือจากยกเลิกอมตะเฉยๆเป็นยกเลิกอมตะต่อเนื่องเพิ่มเป็น5 วินาทีนั่นเองนะครับและสกิลที่2ของเขาครับผมเป็นการบัฟหลบสกิล 60% และต้านสกิลอีก 60% ส่วนความสามารถไฮเปอร์ครับผมออกมาจากการลอบสังหารครับโอกาสติดใน PVP เพียงแค่ 35% เท่านั้นเพราะว่าไม่มี plus นั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถ9 ดาวมีเลือก3อย่างดีที่สุดก็คงเป็น last attack นั่นเองนะครับส่วนระบบพรสวรรค์หลักของแจ็คเดอะริปเปอร์ขั้นที่1นี้ก็คือระหว่างการต่อสู้จะเพิ่ม damage skill เข้าไปอีก 700% นั่นเองนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่อย่างใดนั่นเองเนาะแล้วก็ขั้นที่2 3และ4ผมก็ตามปกติสำหรับสายของไวเลยก็คือเพิ่มหลบสกิลอีก 20% เพิ่มพลังชีวิตอีก3 เท่าและเพิ่มพลังโจมตีการอีก4 เท่านั่นเองนะครับโดยเกียร์ที่เราใส่ให้ครับจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคยครับชิ้นที่1อาวุธลับริวโกพลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์สกิลโจมตีแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับเอียร์ครับของเคียวกะพลังชีวิตต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกอัปเกรดธาตุปิดท้ายด้วยเครื่องรางที่ระลึกก่อตั้งครับหลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกลดแร่นั่นเองครับฉะนั้นไม่รอช้าผมไปเทสในเซตหลักกันเลยกับด่านเจ้าประจำครับ396มาตีกับบอลนกนิดนึงนะครับว่าร่างไฮเปอร์แมกเนตดาเมจมันจะรุนแรงขนาดไหนในปัจจุบันเพราะว่าในเดือนมันถูกบัฟขึ้นมา 10% พอข้ามเดือนโคจรเทพ2โดนเนิร์ฟลงไปอีก 10% เท่ากับเจ้ากันไปนะครับและรอบนี้เป็นอย่างไรครับผมบัฟหน้าป้อมไปก่อนติดหัวช้านิดนึงนะครับจากนั้นเดินมาเข้าตำแหน่งตีปกติไปก่อนไม่เป็นไรเราปล่อยเพื่อนครับผมขอดูดาเมจสกิลที1กันหน่อยไต่เชือกไต่สลิงเรียบร้อยยิงไปแล้วครับผมดอกเดียวแตกถัดมาเทสแฝงหลบในตัวมากดีกว่าว่ามีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะเพราะว่าท่านชากะนี่โคโรโบรอบเดียวกันอาจจะเล็งเห็นได้เลยว่าไม่ค่อยหลบเก่งสักเท่าไหร่กลางๆนะครับมาถ้าเป็นแจ็คสายอังไวนี่จะหลบเก่งขึ้นไหมนะครับหรือพอๆกันก็ขึ้นพลาดรัวๆอยู่นะครับไม่แย่ฟาดลงไปโอ้โหแต่ว่าเปราะบางนี่เห็นชัดนะครับเปรี้ยงเดียวจอดเลยและถัดมาครับเทสที่ด่าน408ครับกับความแม่นยำสกิลในตัวมันว่ามีให้มาสูงแค่ไหนนั่นเองนะเพราะว่าท่านชากะที่ออกมาในรอบเดียวกันเนี่ยเป็นแฝงแม่นนะครับและปัจจุบันก็ยังคงแม่นอยู่ในระดับหนึ่งเลยเนาะส่วนแจ็คเนี่ยจะโดนเนิร์ฟไปเยอะหรือเปล่าไม่รู้ดูไปพร้อมกันละกันนะครับมาบัฟหน้าป้อมไปเรียบร้อยเข้าตำแหน่งตีปกติไปก่อนไม่เป็นไรเราปล่อยตัวถัดมาเลยบัฟไปอีก1 ครั้งแล้วยังไงยังไม่ออกสกิลอีกไม่เป็นไรครับปล่อยเพิ่มปล่อยเรื่อยๆจนกว่าจะออกให้พี่ออกให้หน่อยได้ไหมโอ้โหไม่ออกสกิลเลยมาแล้วครับผมขึ้นดับเบิลสลิงโอ้โห
แม่นเหมือนท่านชากะเลยนะครับใช้ได้นะไม่ได้แม่นเวอร์แต่ว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแม่นเลยละกันและปิดท้ายด้วยความแรงดาเมจครับมาเทสที่ด่าน444กันหน่อยนะครับว่าจะแรงแค่ไหนครับผมในการจัดการบอสแลบนั่นเองเดินออกมาเรียบร้อยครับปล่อยออกไปเลยครับผมแจ็คเดอะริปเปอร์บัฟหน้าป้อมไปก่อนนะผมเราอาจจะต้องกดอมตะช่วยหรือเปล่าไม่รู้ดูไปก่อนละกันขึ้นพาอยู่ครับผมยิงไปแล้ว1ดอกยังไม่โดนครับผมอมตะช่วยนิดนึงละกันกลัวมันเปราะบางเพราะเป็นสายของไวโอเคโดนดาเมจตุ้มหนึ่งยังเฉยโดนดาเมจพิษต่อเนื่อง5 วิจะเป็นยังไงยังนิ่งอยู่ครับผมยังไม่สะเทือนมีตายให้เห็นเรียบร้อยแล้วครับผมแอบแรงอยู่นะดาเมจสกิลบวกดาเมจพิษจากนั้นลองจับมา PVP 1 ต่อ 1ครับผมคู่แรกครับขอเจอไหวพริบธาตุไฟธาตุเสมอทางกันก่อนอย่างชีอองนั่นเองนะครับผมใส่โดนแน่นอนครับใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะเนื่องจากตัวมันไม่มีบัฟอมตะขอเอาอนุบิสมาช่วยรับจรวดข้างหน้ากันนิดนึงนะครับปล่อยมาหน่อยนึงนะอมตะไปก่อนนะครับโดนแช่แข็งมาปล่อยแจ็คไปก่อนเลยละกันโอเคปล่อยอนุวิทย์เท่านี้เนาะที่เหลือปล่อยแต่แจ็คแล้วนะครับเดี๋ยวจะเยอะจนเกินไปโอ้โหโดนดอกเดียวบินไปเลยว่ะโอ้โหแจ็คเดอะริปเปอร์โดนชิอองข้ามหลังมานะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะแล้วยังไงโอ้โหแตกกันรัวๆตัวหลบได้ก็ยังดีครับแต่ยังไม่ทันเข้าตำแหน่งเลย280จุดนี้แอบใกล้อยู่เหมือนกันถัดมาครับยังคงเจอกับเรนเจอร์ธาตุไฟแต่ปรับเบาลงมาหน่อยเนาะนั่นก็คือเมกูมินนั่นเองนะครับเพราะว่าใส่แค่โดนแน่นอนกับอัปเกรดธาตุไม่มีเจาะทักษะไหนดูซิว่าเมกูมินไม่ข้ามกลุ่มหลังเนี่ยแจ็คจะได้เข้าตำแหน่งได้เล่นตามปกติหรือเปล่านั่นเองเนาะปล่อยโนบิเท่านี้ละกันนะครับที่เหลือปล่อยแต่แจ็คเลยโอ้โหเมื่อกี้ตายเพราะจรวดหรืออะไรก็ไม่รู้Explosion มาโอเคครับผมยังไม่โดนครับแต่โนบิตายหมดเรียบร้อยโอ้โหและเรียบร้อยตายหมดเลยต่อมาจับมาเจอกับธาตุไม้ที่เราชนะทางธาตุกันบ้างอย่างรูเดียสนั่นเองเนาะใส่โดนแน่นอนครับใส่อัปเกรดธาตุเรียบร้อยปล่อยโนบิตไปก่อนเลยครับผมรับจรวดและตามด้วยแจ็คเดอะริปเปอร์กันแบบรัวๆไปแจ็ควิ่งนำหน้าเฉยเลยลูกเอ้ยนะโนบิตจะวิ่งช้าไปไหนเนี่ยนะครับโอเควิ่งนำหน้ามาเหมือนเคยครับผมแล้วยังไงแจ็คหมุนเวียนเสาของเองนะเว้ยโอเคขึ้นผ้าจับจากรูเดียสยิงไม่โดนครับผมและยิงโดนก็ไม่ตายในดอกเดียวด้วยรูเดียส9 ดาวแม็กนะแจ็คนี่ไฮเปอร์แม็กเองนะเอาเด็เมื่อกี้ธาตุไฟเสมอทางธาตุถือว่าแรงไปหน่อยอันนี้ไม้ต่อให้1เอาเรื่องอยู่นะถัดมาขอเจอดาเมจน้ำอย่างเจ้าเรมกันบ้างเนาะซึ่งไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุแต่อย่างใดเนาะต่อให้นิดนึงนะเพราะว่าขนาดโดนไหวพริบไฟเข้าไปยังเปรี้ยงเดียวจอดเลยน้ำก็เลยเอาดาเมจน้ำออกหน่อยนะครับแล้วก็ใส่แต่โดยนอนกับ N% ดาเมจเท่านั้นนั่นเองปล่อยออกไปเลยครับสำหรับอานุวิทย์ดูซิกี่ดอกบินครับสำหรับลูกตุ้มเจ้าเรมนะหรือว่าแจ็คจะใส่คืนได้นะครับมาลองดูกันไฮเปอร์แม็กกับ9 ดาวแม็กอาจจะมีความต่างนิดนึงแต่ก็มันน่าจะพอเทสได้อยู่นะครับยังไงดีแจ็คโดดขึ้นฟ้าไปยิงเข้าไปครับผมโอ้โหหลบได้ทุกตัวข้างหลังตายนี่หว่าโอเคเอายังไงดีครับโดนพายุกลับมาก่อนครับผมจังหวะนี้อมตะไปนิดนึงเนาะเอายังไงครับแจ็คแจ็คจะโดนมูฟบ้างไหมโดนมูฟไหมโอ้โหทีเดียวแตกครับผมแสดงว่าเปราะบางสมชื่อจริงๆเหมือนกับทั้งชากะเลยแล้วมาปิดท้ายที่สายพลังกันบ้างครับตัวชนที่คิดมากสุดในปัจจุบันอย่างยอฟอร์เจอร์เนาะเป็นธาตุไม้ที่เราชนะทางธาตุกันด้วยใส่หลบ100ต้าน100พลังชีวิต3จุดเลือดเกือบ500 ล้านดูดิแจ็คเป็นคาวบอยไม่ใช่แจ็คเนี่ยจะเอายอลงบ้างหรือเปล่านะครับผมนะแค่ไฮเปอร์แม็กเท่านั้นนั่นเองเนาะโอ้โหมุกเก่าก็ยังเอามาเล่นนะเราเนี่ยยังไงดูกันก่อนนะครับเดินมาแจ็คกระโดดขึ้นฟ้าแล้วยิงติดรัวๆครับเต็มหัวเลยแต่ยังไม่มีการตายเกิดขึ้นครับมีแต่ลงศพบินและยังไงโดนจรวดแล้วไปตายแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เพราะจรวดหรือเปล่าว่าไม่แน่ใจนะครับดูดาเมจจากแจ็คแล้วกันโนมี่ติดหัวตรึมเลยนะจังหวะนี้ยังไงดีมีตายเห็นไหมยังไม่ตายนะครับโอ้โหถึกจัดนะครับสำหรับยอฟอร์เจอร์นะครับผมก็น่าต้องใช้เวลาและปริมาณเยอะนิดนึงแล้วสำหรับแจ็คเดอะริปเปอร์ถึงจะเอาลงได้นะครับจากนั้นลองจับมา PVP เป็นทีมครับในลีกท็อปตำนานครับผมและทีมที่เราเจอโอ้โห9 ดาวแม็กทั้งทีมเลยมันตึงไปประวันนี้ลองตีดูแล้วกันครับผมไม่ลองไม่รู้ครับทีมที่เราจัดไว้ตามนี้เลยเนาะเอาท่านชากาออกและแทนด้วยแจ็คลงไปนั่นเองครับมาลองดูครับพรสวรรค์ขั้น1เพิ่มดาเมจสกิลไปอาจจะแรงขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะกี้1 ต่อ 1แล้วไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอ PVP จริงอาจจะได้ช่วยทีมบ้างนะครับเพราะเล่นเป็นทีมโนไม่ใช่1 ต่อ 1แล้วยังไงมาถึงพายุอะไรกันก่อนเลยโอ้โหไม่ทันได้เล่นกับปะคริรัวๆตายหมดทีมเลยเราอะไรวะน่ะโอ้โหพายุกลับไปครับผมแล้วก็กดแช่แข็งไปก่อนเลยละกันขอพื้นที่คืนนิดนึงเขากดอมตะเรารอกดสวนเลยครับผมจังหวะนี้กดไปนะแล้วก็ปล่อยทีมออกมาเลยยังไงดี
สวนกลับไปครับผมหาเยอะอยู่แล้วยังไงดีจังหวะนี้แจ็คเดอะริปเปอร์โอ้โหไม่ได้เล่นครับผมฝั่งตรงข้ามพีชีพสวนมาจากจินซีเละดีครับผมแล้วก็โดนหยุด5วิยับครับผมแตกพ่ายไม่ต้องสู้เลยทีเดียวบางคนอาจจะเห็นว่าลีกตำนานมันสูงไปลงมาดูเพชรหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับฝ่ายตรงข้ามไม่ถือว่าทีมตึงเลยนะเกียร์ก็ตึงเหมือนกันใส่ได้ดีมากๆเลยนั่นเองมาลองดูกันดีกว่าจะใช้งานเป็นอย่างไรเนาะซึ่งแจ็คเราไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะครับแล้วก็หลบ100ต้านครึ่งหนึ่งเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าใส่ต้าน100ไปก็ตายอยู่ดีนั่นเองเนาะเอามาลองดูกันครับว่าไม่ได้ใส่โดนเนี่ยในลีกเพชรหนึ่งจะเล่นได้ไหมนะครับแถวนี้น่าจะไหวอยู่นะขึ้นสลิงเรียบร้อยยิงออกไปก่อนครับอาเนียติดมีดเรียบร้อยบนหัวนะครับแล้วยังไงดียังยืนอยู่ยังเฉยโอ้โหแต่ว่าต้องตามดาเมจด้วยเมกูมินครับถึงจะแตกนะผมแค่ดาเมจแจ็คยังเฉยชิวๆเพราะมีบัฟฮิวเลือดนะพายุกลับมาก่อนน้ำแข็งมาก็พายุคืนกลับไปเลยนั่นเองครับผมจากนั้นโดนจรวดแจ็คแตกอีกแล้วโอ้เพิ่งปล่อยออกมาตายรัวๆกดอมตะไปก่อนครับเพื่อรอเรียกแจ็คที่โดนหยุด5วินะครับผมโดนหยุดรัวๆเลยอะไรวะน่ะเหมือนรู้ว่าเราตั้งใจจะกดแต่แจ็คมาแล้วครับ1ตัวครับผมจากนั้นขึ้นสลิงยิงไม่ได้ยิงครับผมเหมือนจะโดนอะไรขัดสักอย่างหนึ่งโอ้โหแล้วก็ตายไปเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหอะไรขนาดนั้นวะน่ะมาแล้วครับตัวถัดมาจะยิงสลิงได้ยิงแล้วครับผมแต่ไม่โดนเลยสักตัวครับจังหวะนี้ไม่เป็นไรนะโดนลำนำแต่ติดบั๊กอยู่ครับเลยไม่หันคว่ำนะครับผมแล้วเข้าตำแหน่งขึ้นสลิงอีก1รอบได้ยิงไหมไม่ได้ยิงโดนขัดอีกแล้วและป้อมแตกจากเพื่อนร่วมทีมอะไรวะเนี่ยบทสรุปการใช้งานเจ้าแจ็คเดอะริปเปอร์เวอร์ชันอัปเกรดปลดพรสวรรค์ขั้นที่1นี้นั้นนะครับก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเรื่องจุดเด่นดาเมจความแรงของมันเนี่ยในยุคปัจจุบันถือว่าไม่ได้รุนแรงมากแล้วแม้จะปลดพรสวรรค์ขั้นที่1มาช่วยก็ถือว่ายังไม่ได้แรงมากเพียงพอนั่นเองนะครับเมื่อเทียบกับแสงไวในยุคปัจจุบันเพราะว่าเซตัสเป็นของเก่าไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาเลยเนาะส่วนเรื่องความแม่นในตัวมันยังคงมีหลงเหลืออยู่ครับไม่ได้โดนเนิร์ฟเยอะแต่อย่างไรเองเนาะคล้ายกับท่านชากะเลยเองครับเพราะว่าขนาดเราไม่ใส่เรือนอนยังมีโดนศัตรูบางช่วงบางจังหวะอยู่เลยนั่นเองเนาะแต่จุดอ่อนของมันนี่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวมันยืนกลุ่มข้างหน้าใช่ไหมก่อนจะเดินเข้าตำแหน่งโดนสกิลดาเมจข้างโกหลังมาตุยซะก่อนและแม้จะหลบได้สามารถเข้าตำแหน่งไหวนะครับมันก็อันเมชั่นสกิลข้างๆนานเนาะกว่าจะขึ้นสลิงเนี่ยไม่เท่าไหร่ตอนกว่าจะยิงออกมาเนี่ยโอ้โหลุ้นหนักมากนะครับผมหลายๆจังหวะก็เลยไม่ได้ยิงครับผมโดนขัดซะก่อนแล้วทำให้ไม่มีโอกาสได้ช่วยทีมสักเท่าไหร่นั่นเองใช่แล้วใครจะเปิดกาชาตามล่าหานี่ต้องบอกได้เลยว่าใจชอบใจรักอยากสะสมจริงๆเท่านั้นนะครับผมใครที่จะมาเปิดเพื่อ PVP ลงทีมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เนาะแม้แต่ ID ใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยมีตัวเล่นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะให้เปิดนะแต่ถามว่าเปิดเอามาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันครับทั้งแจ็คทั้งชากะเลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าอยากให้เน้นไปทางจินซีซะมากกว่านั่นเองแล้วหรือจะเอาฮาเดฟมาช่วยเสริมร่วมด้วยก็ยังไม่แย่ครับเพราะอย่างน้อยมันก็สเตตัสในยุคใหม่นั่นเองและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย